อันต่อไปอันนี้บอกยี่ห้อแล้วกันนะอันนี้ชอบครับชื่อฮันคีอันนี้ตอนนี้ไม่มีขายเลยด้วย เหมือนเขามีปัญหาเรื่องปอกอะไรสักอย่างนะครับคือเขาทำดีแต่ว่ามันไม่ผ่านตั้งนานแล้วอันนี้หลายปีแล้วแต่ตอนนี้น่าจะหาซื้อไม่ได้แล้วยี่ห้อนี้คือเขาไม่เอานำเข้ามาแล้วมันเป็นของน่าจะของไต้หวันอะไรสักอย่างเราเปิดดูก็ได้อันนี้ใช้แล้วไม่มีปัญหาเลยครับต้องจับข่าวดูอันนี้ดูข้างในอันนี้ดูอันนี้เขามีใส่คาปาซิเตอร์ด้วยนี่นะครับมีตัวนี้มีตัวล็อกสายมันมีตัวล็อกสายนี่มีตัวคาปาซิเตอร์ไว้สำหรับกองไฟครับไฟกันพวกไฟกระชากอะไรจะทำให้ไฟมันเรียบขึ้นนี่แล้วก็ดูบาร์บัสของสายกราวกับสายนิวตันและลายเนี่ยเขาจะแยกกันเนี่ยครับมันจะไม่มาช็อตกันเนี่ยสต็อกเก็ตเหมือนกับเป็นช่องของเป็นช่องของมันเนี่ยอย่างเงี้ยโอกาสที่มันจะแบบมาอาร์กันเนี่ยต่ำมากครับลองสังเกตว่าสมมติเนี่ยลองดูตรงนี้ก็ได้ถ้าเห็นนะถ้าตรงนี้มันแตกเนี่ยเขาก็ยังทำตรงนี้หลบเข้าไปข้างในเห็นไหมมันเป็นสองอัน2ชั้นมันก็จะไม่มาชนกันอยู่ดีเห็นป่ะตรงนี้ก็เหมือนกันเนี่ยตรงนี้เห็นป่ะตรงนี้โอกาสชนกันมันน้อยมากครับเนี่ยแล้วพลาสติกเขาก็ดูดีด้วยอันนี้ก็ใช้มาน่าจะเป็นเกือบ10 ปีแล้วอะไม่แตกเลยว้าวมากอันเนี้ยเห็นไหมอ๋อมีเสียอันหนึ่งอันนี้ตัวนี้เคยเสียมาตัวนี้คือเป็นตัวมันคล้ายเป็นมินิเบรกเกอร์คือตัวนี้มันจะไม่ใช่เป็นสวิตช์ธรรมดาเป็นสวิตช์ที่มีเบรกเกอร์อยู่ในตัวคือถ้าเกิดแอมมันเกินเนี่ยมันจะคลิปตอกออกมาอย่างนี้แต่ตอนนี้ก็มีเด็กคนนี้เนี่ยเด็กคนนี้เนี่ยไม่รู้เอาเครื่องดูดฝุ่นที่มันวัตต์มันสูงไปใช้แล้วมันก็ทริปหลายรอบมากเขาก็ไม่รู้พอมันทริปปล่อยเกินตัวเนี้ยมันก็เลยมันเสียแต่มันก็ยังตัดได้อยู่แต่พอตัดปุ๊บเนี่ยมันกดแล้วมันไม่ขึ้นแล้วคือมันล็อกไปเลยเหมือนตัวเนี้ยมันละลายพอวัตต์มันเกินแล้วตัวนี้มันข้างในมันเลยเสียก็เลยต้องซื้อมาเปลี่ยนแต่ตัวนี้ก็ไม่กี่บาทตัวนี้น่าจะสัก80 บาทนะ50 หรือ 80ผมจำไม่ได้ตรงนี้ก็ซื้อมาเปลี่ยนได้ครับตรงนี้ก็ยังใช้ได้ต่อใช้ได้ดีด้วยทุกอย่างโอเคอะมันเป็นช่องเป็นอะไรแบบดูแบบเป็นล็อกเป็นอะไรเสียบก็เสียบง่ายอันนี้ใช้ดีมากอันนี้หาซื้อไม่ได้แล้วพยายามจะหาซื้อมาตุนก็ไม่มีแล้วครับจริงๆมันมีหลายทรงนี้ซื้อมาตั้งหลายตัวเป็นทรงแบบยาวๆแบบแถวเดียวก็มียาวๆแถวเดียวแล้วก็มีปลั๊กแล้วก็มีทำเองด้วยนี่แบบทำเองมีไขควงพิเศษถึงจะถอดออกมาได้เลยนี่ดูกันใกล้ๆกันเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันเป็นแบบ4 แฉกกับ3 แฉกอันนี้แบบธรรมดาทั่วไปอันนี้เป็น3 แฉกแล้วก็มีหัวไขควงที่เป็น3 แฉกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่แบบหนักๆอย่างเช่นพวกเตารีดแล้วก็จะแบบมีพ่วงหลายๆอันอย่างเงี้ยตัวนู้นหรือเป็นเอาใช้งานช่างอย่างเช่นเป็นพวกออกเชื่อมเหล็กตัดอะไรพวก power tool ทั้งหลายครับเราก็มันไม่น่าจะพอนะสายขนาดนั้นเราก็สามารถทำเองได้ครับนี่การทำเองจะเป็นแบบนี้เพราะว่าเราจะเลือกสายเองได้หมดเลยนี่ใช้สายนี้อันนี้ใช้3นี่เป็นตัวนี้คูณ 1.5 นี่ 1.5 นี่ได้ถึง16 แอมป์เลยนี่คือเกือบ1 เท่าคือต้อง 2,800 วัตต์นี่เยอะมากเลยอันนี้เพียงพอครับสำหรับงานต้องการ heavy duty เราไปดูการต่อเป็นยังไงข้างในนี่เปิดให้ดูทำเองครับ
เนี่ยมันคือเป็นบล็อกไฟที่เป็นบล็อกลอยธรรมดาอย่างเงี้ยครับเราก็มาต่อสายเข้าไปใส่ฟิวใส่สวิตช์เข้าไปข้างในก็เป็นสายแบบอันใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้เองครับจริงๆพวกเนี้ยถ้าใครแบบไม่อยากทำเขาก็มีขายแต่ถ้ามีขายจะเป็นแบบนี้เอามาให้ดูเขาทำสำเร็จครับมีขายพวกนี้จะสั่งสเปคได้เองเลยแต่หน้าตามันจะเป็นแบบนี้มันจะเป็นดูเป็นบล็อกยางนี่จะแพงหน่อยพวกนี้จะแพงครับเพราะตัวเนี้ยมันเป็นยางแพงตัวนี้จะถูกกว่าแล้วเราก็เลือกพวกอันนี้ได้เองเราชอบยี่ห้อไหนเราก็เปลี่ยนได้เองหมดเลยตรงนี้สายก็ได้พวกนี้เขาจะเป็นสเปครายตัวอยู่แล้วเราก็เลือกดูว่าเราอยากได้สายไซส์ไหน ใช่นี่คือไซส์ใหญ่มากก็คือเราเนี่ยตรงนี้จะยาวกี่เมตรก็สั่งได้ในพวกแอป Shopee Lazada มีขายกดดูได้เนี่ยนี่อันนี้เบลเลอร์เลย3 คูณ 2.5 นี่คือแบบงานแบบหนักมาก Heavy Duty สุดๆแบบไปเครื่องโม้ปูนเลย งานแบบเนี่ยใช้ได้สบายๆเลยงานแบบนี่ก็ 2.5 เนี่ยนะมันจะได้ถึง21 แอมป์ตรงนี้เลย 3,696 วัตต์อันนี้สำหรับงานข้างในก็จะเหมือนกันนะครับเขาจะไม่ได้ใช้เป็นบาร์ทองแดงแล้วก็คือใช้เป็นตัวสวิตช์แล้วเอามาให้ดู Wow, that's amazing. Amazing. รับที่ติดผนังของบ้านเลยอย่างเงี้ยเอามาใช้ข้างในนี่คือแบบอย่างดีครับ ข้างในเป็นเต้ารับนี่เลยใช่ไหม ใช่เป็นเต้ารับแบบนี้เลย มันจะไม่ใช่เป็นแบบเป็นบาร์ทองแดงลากแบบเหมือนอย่างอันอื่นอะไรเงี้ยก็คือเป็นของใครของมันเลยอันเนี้ยไม่มีปัญหาคือแบบดีเท่ากับเต้ารับที่ติดผนังของบ้านเลยเนี่ยคือแบบเดียวกันเหมือนการช็อตการอะไรนี้ไม่ต้องกลัว อยู่ข้างในใช่ไหม ใช่ เขียวนี่เราก็สามารถเลือกอุปกรณ์ได้เองฟิลนี่ก็เหมือนกันครับโอเคเลือกใช้ให้เหมาะสมตามความต้องการ